มีน้ำท่วมขังแม้ปัจจุบันสถานการณ์เริ่มคลี่คลายแต่การสัญจรยังเป็นไปด้วยความยากลำบากขณะที่บางส่วนโดยเฉพาะในพื้นที่ต่ำระดับน้ำยังคงท่วมสูงยายน้ำเดือดฉี่ยายยายยายกันไม่ยืนค่ะกันไม่ยืนค่ะน้ำขาดยืนด้วยกันขาดยืนด้วยกันโคนจังหวัดสกลนครพลตำรวจโทวิโรจน์เป่าอินคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ได้มอบสิ่งของจำเป็นสำหรับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่โดยที่จุดดังกล่าวยังเป็นศูนย์ประสานงานของพรรคเพื่อไทยซึ่งได้ดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบภัยมาตั้งแต่เริ่มเกิดอุทกภัยพลตำรวจโทวิโรจน์และคุณหญิงสุดารัตน์ยืนยันว่าทุกคนมีความห่วงใยประชาชนที่ประสบอุทกภัยทุกคนมาด้วยหัวใจมาด้วยน้ำใจและขอฝากความปรารถนาดีผ่านผู้นำชุมชนไปถึงพี่น้องประชาชนทุกคนโดยพรรคเพื่อไทยมีความกังวลกับปัญหาอุทกภัยและความทุกข์ของพี่น้องประชาชนและหวังว่าอุทกภัยจะผ่านไปด้วยความรวดเร็วทั้งนี้มั่นใจว่าอดีตส.ส.ในพื้นที่เป็นห่วงและทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดสม่ำเสมอแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ได้พาเยี่ยมพี่น้องแล้วก็มาให้กำลังใจมาเรียกขวัญกันนะคะอยากให้ทุกท่านทราบว่าพวกเราทุกคนมีความห่วงใยที่ท่านต้องท่านและลูกบ้านต้องประสบกับไปธรรมชาติในการน้ำท่วมในครั้งนี้ก็ถือว่าเองเมื่อในรอบหลายสิบปีที่โดนน้ำท่วมแบบนี้แล้วก็ไม่ได้ตั้งหลักตั้งตัวเลยความเสียหายก็ค่อนข้างสูงนั้นวันนี้พวกเราก็มาด้วยหัวใจมาด้วยน้ำใจที่อยากจะมามอบให้กับพี่น้องทุกท่านนะคะผ่านท่านผู้นำในระดับต่างๆของเพื่อนสังคมก็ช่วยฝากความปรารถนาดีฝากกำลังใจไปถึงชาวบ้านด้วยนะคะจากนั้นคุณหญิงสุดารัตน์ได้ลงเรือร่วมกับอดีตส.ส.ของพรรคเพื่อไทยในพื้นที่จังหวัดสกลนครและพื้นที่ใกล้เคียงอาทิอดีตส.ส.อภิชาติตรีละสวัสดิชัยอดีตส.ส.จตุพรเจริญเชื้ออดีตส.ส.มณพรเจริญศรีเพื่อเดินทางไปยังบ้านตาลโง่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครพบปะพี่น้องประชาชนให้กำลังใจต่อสู้กับอุทกภัยครั้งใหญ่และได้มอบสิ่งของจำเป็นสำหรับการยังชีพด้านพี่น้องประชาชนนอกจากตั้งใจจะมารับสิ่งของสำหรับการยังชีพแล้วยังถือโอกาสถ่ายรูปและร่วมพูดคุยสะท้อนปัญหาให้คุณหญิงสุดารัตน์และคณะรับฟังเพื่อเป็นข้อมูลสำหรับการช่วยเหลือต่อไปทั้งหมดเป็นภารกิจของพรรคเพื่อไทยและอดีตผู้แทนราษฎรที่แม้จะไม่ได้มีบทบาทหน้าที่ในทางการเมืองแล้วก็ตามแต่สิ่งหนึ่งที่ผู้แทนราษฎรที่มาจากประชาชนยังคงทำหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชนและให้กำลังใจกันและกันในยามทุกยากเสมอมาเฉพาะการก้าวผ่านอุทกภัยครั้งนี้ไปพร้อมกันทีมข่าวทีวี24สถานีประชาชนรายงาน